ชีวิตเรามันสั้นมากอ่ะมันไม่ได้ยาวขนาดนั้นบางสิ่งบางอย่างมันจบไปผู้คนบางคนเดินจากไปแต่ชีวิตเรามันยังต้องดำเนินต่อไปเริ่มทำในสิ่งที่เรามีความสุขหยุดที่จะยอมรับกับบางสิ่งที่เราไม่โอเคกลับมาทำเพื่อตัวเองบ้างกลับมาตั้งหลักดีๆว่าวันนี้เราจะทำไปเพื่อใครเพื่ออะไรเพราะเราไม่รู้เลยว่าวันข้างหน้ามันจะเป็นยังไงแต่วันนี้เราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง